วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูจิรนันท์พิมพงศ์นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อเรื่องสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะติดตามต่อเลยค่ะตัวชี้วัดว1.3 ป 4/1 จำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะไปดูต่อเลยค่ะสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์การจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ลักษณะภายนอกและการดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์ช่วยให้เราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์แต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักและไม่สามารถเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้นะคะตัวอย่างเช่นภาพแรกนะคะเป็นเห็ดนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เจริญเติบโตบนพื้นดินในป่าภาพที่2นะคะก็จะเป็นภาพขนมปังที่วางทิ้งไว้นานหลายวันก็จะเกิดการขึ้นลานะคะสิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่สามารถจำแนกเข้ากลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ได้เช่นเห็ดราจุลินทรีย์ไปดูตัวอย่างนะคะเห็ดสามารถพบได้บนพื้นดินหรือบนขอนไม้แบคทีเรียเป็นจุลินทรีย์ประเภทหนึ่งพบได้ทั่วไปทั้งในอากาศในน้ำและพื้นดินราสามารถพบในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิตและมีความชุ่มชื้นเห็ดราเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตเมื่อพืชและสัตว์ตายลงหรือเมื่ออาหารถูกปล่อยทิ้งไว้ในที่ชุ่มชื้นสปอร์ของเห็ดราที่ร่องลอยอยู่ในอากาศก็จะตกลงบนซากสิ่งมีชีวิตหรือเศษอาหารเหล่านั้นเกิดการงอกเส้นใยที่มีการย่อยสลายสิ่งมีชีวิตและเศษอาหารจนได้สารอาหารที่เห็ดราต้องการในการเจริญเติบโตเห็ดราจึงพบได้ทั่วไปในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิตและมีความชุ่มชื้นพวกมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนจนกว่าซากสิ่งมีชีวิตหรือเศษอาหารจะถูกย่อยสลายจนหมดและพวกมันจะปล่อยสปอร์ออกไปในอากาศและสูญสลายไปในเช่นกันเช่นส้มนะคะที่เกิดการทิ้งไว้นานๆนะคะก็จะเกิดราเกิดฝ้าขึ้นนะคะก็กล้วยทิ้งไว้นานๆก็จะมีราสีขาวเกิดขึ้นนะคะเห็ดราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์และโทษต่อมนุษย์เห็ดหลายชนิดสามารถนำไปประกอบอาหารได้เช่นเห็ดโคนเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ดบางชนิดมีสรรพคุณทางยาและเป็นอาหารเสริมเช่นเห็ดลิ้นจือแต่เห็ดหลายชนิดที่มีพิษไม่สามารถรับประทานได้เช่นเห็ดขี้ควายเห็ดดอกกฐินเช่นเดียวกับราบางชนิดถูกนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เช่นนำมาผลิตยาปฏิชีวนะแต่ราอีกหลายชนิดก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อมนุษย์เช่นราในถั่วลิสงจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าต้องศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์จึงจะมองเห็นได้จุลินทรีย์มีจำนวนชนิดมากมายมหาศาลพบได้ทุกบริเวณของบนโลกทั้งบนบกในน้ำจืดน้ำทะเลและที่ล่องลอยอยู่ในอากาศจุลินทรีย์มีทั้งที่เป็นประโยชน์เช่นแบคทีเรียในนมเปรี้ยวและจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายก่อให้เกิดโรคกับมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้เช่นแบคทีเรียทำให้เกิดโรคปอดบวมวัณโรคอาหิวาตกโรคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของจุลินทรีย์นะคะ
ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า20ถึง22นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่านักเรียนทำถูกไหมคะวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ